สวัสดีครับพี่นิกครับสวัสดีครับอันนี้อาจารย์ผมเลยนะฮะก็ที่เกิดช่องกูแซมได้เพราะว่า ก็ พี่ มาด้วยกัน ะ แล้วก็มาด้วยกันตั้งแต่ต้น ใช่แล้วตอนนั้นผมใช้ G5 อยู่พี่นิกเป็นคนแนะนำไปแหละก็ซื้อแถวนั้นแหละ 8,000 กว่าบาทคอนเทนต์ก็คือว่าทำไมถึงกลับมาใช้ไมโครโฟเตอร์ หลัง เพ จาก ราะว่า เมื่อก่อนใช้พานาแล้วก็ย้ายไปค่ายนู้นค่ายนี้ค่ายนั้ ฟู น ลเฟรมซึ่งผมเป็นคนที่ซื้อเติมอย่างเดียวไม่ย้ายถ้าย้ายเสียเวลาแบบขี้เกียจไปโพสต์ขายเลนนี่ก็จะมีเนี่ย R6 Mark 3อันนี้ซื้อมาหมดเลยนะ A7 Mark 5แล้วก็อันนี้ ZV-E1 ข้างหลังก็มีอีกไอตัว S9 ก็มีแล้วก็เยอะอันนี้ S1 Mark IIe ซื้อลองเรื่อยๆถ้าไม่มีพวกนี้คือน่าจะรวยเพราะว่าซื้อเติมเรื่อยๆเพราะว่าซื้อนี่ก็ต้องซื้อเลนอีกใช่ก็มาเป็นเซตใช่ฉะนั้นแบบผมจะเห็นปัญหาค่อนข้างเยอะในหน้างานซึ่งเราเป็นสายขี้เกียจอะพี่แล้วอยากได้งานเร็วๆโดยที่เบาๆเพราะว่าพอเราขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศอะต้องการความคล่องตัวใช่ต้องการความเบาความคล่องตัวซึ่งโฟเตอร์ให้ได้ใช่ผมก็เลยไปดูรีวิวนอกมาพวก GS7 อย่างเงี้ยผมไปดูมาแล้วผมรู้สึกว่าการจัดการ noise หรือ quality file พวกเนี้ยแล้วสเปคมันจัดเต็มเนาะพวกการถ่าย 4K 120เอาไปสโลว์อย่างเงี้ยซึ่ง full frame อ่ะมันค่อนข้างจะมีข้อจำกัดบางรุ่นด้วยแล้วก็ heat เพราะว่าเซนเซอร์มันใหญ่มันก็จะอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเซนเซอร์ตัวเล็กเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้โฟเตอร์เนี่ยมันน่าจะรีดสุดของมันแล้วใน GH7 กับ G9 Mark II แล้วถ่ายภาพมาโคตรสวยมากพอผมไปดูรีวิวเสร็จผมก็โอ้โหเขาเอา GS7 เทียบกับ S1 Mark II ผมดูไม่รู้เรื่องเลยพี่ว่าถ่ายมาจากตัวไหนแยกไม่ออกใช่ไหมยกเว้นแสงน้อยมากจริงๆหรือว่าเดฟบางซึ่งพอเราโตขึ้นผมรู้สึกว่าผมถ่ายเดฟบางแล้วผมรู้สึกอึดอัดมันเล่าเรื่องได้ไม่ครบปัญหาเดียวกันแล้วมันไปโฟกัสที่อย่างอื่นอ่ะอย่างเช่นผมไปต่างประเทศอ่ะผมก็ใช้แบบพอใช้โฟเตอร์นะเราไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องเดฟเรื่องอะไรเลยคือถ่ายเลยอยากเล่าเรื่องอะไรก็ถ่ายไปใช่ถ่ายไปเลยแล้วมันเล่าเรื่องได้ดีกว่าเพราะว่าแบบหลังมันไม่ได้เบลออะไรมากหรือว่าเราถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยFมันก็กว้างแต่ว่าชัดลึกผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าแล้วแต่คนชอบนะพี่เนาะบางคนชอบเดฟบางใช่อันนี้แล้วแต่ช่างภาพแล้วแต่รสนิยมการเล่าเรื่องมากกว่าใช่เพราะว่าชอบแบบไหนแล้วทีนี้พอมาถ่ายโปรดักต์ของเรารีวิวเทคเนาะพอถ่ายโปรดักต์ผมมองข้ามเลนนี้ไปจริงๆ12-60พี่คือเรามองแค่ F อย่างเดียวเพราะเราต้องการความเบลออย่างเช่น12อยู่ที่2.8 60อยู่ที่ F4 เป็น full frame ก็8จริงๆแล้วถ่าย 5.6 ถ้าใน full frame ก็ยังเดฟไม่พอหรอกถ่ายระยะโปรดักต์แค่นี้ใช่เบลอแบบผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องการความชัดในตัวโปรดักต์ก็เลยไอ้เลนส์นี้คือเทพเลยระยะครบแล้วก็ตอนผมเอาไปถ่ายทุ่งนาพี่ผมเอา full frame ไปถ่ายผมก็ปรับเป็น F5.6 F8 เพราะไม่งั้นมันไม่เห็นทุ่งนาใช่มันหายหมดฉะนั้นเหมือนการทำงานผมเปลี่ยนไปด้วยก็เลยแบบต้องการแบบชัดลึกนิดนึงเวลาถ่ายโปรดักต์เพราะไม่งั้นมันโปรดักต์มันไม่เห็นมันบางเกินแล้วแต่คนนะผมว่าแต่ว่าการทำงานผมค่อนข้างจะแบบเปลี่ยนไปนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยว่าจะต้อง F กว้างเพราะผมไม่ได้ถ่ายคนไม่ได้ถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอใช่ยกเว้นเนี่ยผมห้องแคบหน่อยผมก็ใช้ F กว้างหน่อยก็น่าจะเป็นอีกข้อหนึ่งครับที่ย้ายกลับมาเพราะเลนก็เลนเบามากพี่นิกเบาแบบแทบจะครึ่งหนึ่งเลยไหมเกือบด้วยบางตัวโอ้ใช่แล้วเล็กขนาดใส่กระเป๋าเก่งได้ใช่เนี่ยเวลาเราพกไปเนาะเราเปลี่ยนเลนอะจริงๆแล้วผมชอบสุดคือตัวนี้เลย12-60สารพัดประโยชน์สารพัดมากจริงแล้วแบบถ่ายคนสวยไม่ว่าจะเบอร์ใช้ประจำเลยตัวเนี้ยใช่ครับผมถ่ายฟุตเทจเลยพี่ผมก็60เลยก็เบอร์เล่าเรื่องได้แล้วอะไม่ต้องเบอร์มากผมเห็นบางทีมันเบอร์มากกลายเป็นแบบไม่รู้จะไปสถานที่นั้นทำไมอ่ะเวลาเราถ่ายถูกปะเพราะเบอร์ทิ้งหมดแล้วเวลาถ่ายหนังอ่ะเขาก็ซุปเปอร์35แล้วเนาะซุปเปอร์35ไม่ได้แบบใช้เบลออะไรใช่แล้วก็มากมายแล้วก็ F 2.8ซุปเปอร์35อย่างเช่นเมื่อกี้ที่พี่นิกบอกว่าพี่ราชันแกใช้เลนส์อะไรนะพี่3500ซึ่งราคามันอยู่ที่ประมาณ 30,000ถ้ามือ2นี่ยิ่งถูกเข้าไปอีก3500นี่ครับ70-200ใน full frame 70-200ก็เท่าขาแบกบ้องขึ้นมาบ้องข้าวหลามซึ่งเวลาเดินทางไปต่างประเทศผมว่าน่าจะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะมากแล้วมัน F 2.8 ตลอดช่วงอะพี่200 F 2.8 ก็ใช้ได้หมดแล้วถ่ายเราก็ต้องปรับ F แคบกว่าอีกไม่งั้นเดี๋ยวนกหลุดเนี่ยเอางี้กันพกไปงานอะแบบมันไม่ค่อยเฟรนลี่เท่าไอ้พวกเนี้ยแล้วพี่นิกเป็นคนที่บอกผมว่าไม่ต้องไปใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหมผมถอดหมดอะไม่มีประโยชน์เฮ้ยพี่ดราม่านะเดี๋ยวคนมาดราม่านะพี่ผมก็เลยติดนิสัยอะไรที่ทำให้ฟิลเตอร์แตกได้มันก็ทำให้เลนส์แตกได้ว่ะเพราะเลนส์มันก็ราคาแพงนะที่สำคัญผมแบบไม่อยากให้อะไรมาคาดเคลื่อนสีที่มันเป็นแบบยิ่งเป็นเลนส์ไลกาเงี้ยคือครูบาอาจารย์ตอนพี่เรียนเขาบอกว่า
คุณซื้อเลนส์มาเนี่ยนะบ้องหนึ่งอ่ะเป็นหมื่นเป็นแสนคุณเอากระจกราคาไม่กี่ร้อยมาบังหน้าเลนส์เหรอมีดราม่าเนี่ย เพราะฉะนั้นจริงๆฟิลเตอร์เนี่ยใส่ได้นะครับแต่ว่ามันต้องคุณภาพดีมากๆซึ่งราคาฟิลเตอร์มันก็หลักพันหลายพันอยู่หรือหลายพันใช่ 4-5 พันผมซื้อมาแล้วราคานั้นนะเราซื้อเลนส์ตัวใหม่ดีกว่าไหมตัวเนี้ยจริงเพราะว่าโฟเตอร์มันถูกมากเอาจริงนะพี่อย่างตัวนี้นะ10-25ก็เท่ากับ20-50 f 1.7 ของไลกามันก็ราคาค่อนข้างสูงนะแต่ว่ามือ2มันก็ราคาถูกหรือเอางี้12-60 หมื่นเดียวไลกาได้เลนส์เกรดโปรอ่ะโดยขณะเดียวกันถ้าเราซื้อฟูลเฟรมหรือฟิลเตอร์เนี่ยมันต้องประมาณ10กว่า%ขึ้นไปของราคาเลนส์ใช่ถึงจะเอาอยู่ยิ่งฟิลเตอร์ไม่ดีอ่ะสีเพี้ยนด้วยนะพี่เนาะสีเพี้ยนดีเทลหายสีเพี้ยนมี distortion ลดดีเทลยกเว้น ND เนาะ ND นี่ต้องใส่ ND จำเป็นของจำเป็นต้องมีก็ต้องยอมแต่ว่าถ้าจะเอาคุณภาพปกติก็ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับสกปรกก็เช็ดเอาหน้าเลนส์โคตรทนเลยคิดเหมือนพี่เหมือนรถผมอะพี่ผมไม่แรปเพราะรู้ว่าค่าแรปแม่ง 40,000 กว่ากูทำสีใหม่เลยจบแล้วแต่คนนะผมว่าเลนส์ชิ้นหน้ามันแข็งแรงมากอยู่แล้วผมไม่เคยมีแตกนะพี่ไม่เคยมีใช้มาก็ไม่เคยเหมือนกันครับโอ้พี่นิกอยู่มาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ปิดอะไรด้วยแล้วก็กิ้งไปกิ้งมาในกระเป๋าอ่ะใช่เพราะพี่นิกกับพี่ราชันแกแบบสายลุยอ่ะตั้งแต่วัยรุ่นจนมาเป็นลุงอ่ะคุณผู้ชมก็คิดดูแล้วกันเนาะผมก็ไม่เคยใส่ตั้งแต่พี่นิกคุยกับผมครั้งนั้นแต่ G5 ผมก็ไม่เคยใส่อีกเลยฟิลเตอร์จริงๆมีปัญหาไหมไม่เคยมีแล้วพี่คิดดูผมเช็ดอ่ะผมใช้เช็ดด้วยคือใช้เอาให้มันเร็วอ่ะผมเป็นอย่างนี้เลยนะพี่คิดดูผมขนาดผมเอาไอ้ผ้าไมโครไฟเบอร์อ่ะที่ไปเช็ดกาวจากฟิล์มกระจกมาผมว่ามาเช็ดเลนยังไม่มีปัญหาเลยเลนเคลือบแข็งมากเลนรุ่นใหม่โคตรแข็งแล้วยิ่งเป็นตัวพวกเลนโปรนะมันยิ่งชิ้นแก้วมันยิ่งแบบโหดนะพี่เหมือนเลนชิ้นหน้าเอาอยู่โอกาสเลนชิ้นหน้าพังยากมากแล้วเขาบอกว่าใช้เป็นแบบ10-20 ปีเลยใช่ไหมพี่จนกว่าแบบมันจะเสื่อมลงนิดนึงอ่ะใช้แบบ10-20 ปีมันไม่ใช่แบบเลนยุคก่อนที่เคลือบยังไม่ดีไงเลนนี้เคลือบแข็งมากเลนยุคใหม่แต่ว่าถ้าไปลุยแบบตรงที่มันเป็นทรายถ้าทรายเนี่ยแนะนำให้ใส่ฟิลเตอร์หรือละอองน้ำเจอละอองน้ำบ่อยๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้คุณผู้ชมดูอันนี้ผมว่าสำหรับมือใหม่ด้วยที่แบบจะคิดว่าจะไปฟูลเฟรมดีไหมหรือว่าโฟเติร์ดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเวลาเราถ่ายโคสอัพของเราบิดไปที่60อ่ะมันเบอร์แค่ไหนแล้วมันสวยขนาดไหนแล้วคุณแบบแยกออกไหมอะไรเงี้ยมันโอเคไหมหรือว่าคุณจะต้องเอาเบอร์ขนาดไหนประมาณนี้ซึ่งต่างประเทศนะผมดูหมดแล้วช่องเทคอย่าง MKBD นะพี่เนาะที่เขาใช้เรสเขาก็ไม่ได้ถ่ายที่เดฟบางเขาถ่ายหน้าเขาเนี่ย Talking Head แต่มันก็เห็นกระจกเห็นของแบบพร็อพที่เขาประดับเห็นเขาต้องการสื่อแบบนั้นใช่ไหมประมาณนี้คือเดฟบางก็มีวาระในการใช้แต่ไม่ใช่ใช้ทุกครั้งที่ใช้กล้องใช้ F พวกอย่างเงี้ยพอดีเลย 2.8 เนี่ยไม่ต้องปรับอะไรเลย 2.8 ปุ๊บถ่ายถ้าอยากถ่ายโค้ดก็ดัน60ก็เบอร์ก็สวยผมว่าระยะมีให้เล่นปกติพี่จะถ่ายเนี่ยก็ใช้ไมโครโฟเตอร์แล้วก็ F 2.8 เป็นพื้นเลยซึ่งงานพี่นี่กับพี่ราชันมันเป็นงานซีเรียสงานวิดีโอมากอย่างถ่ายโฆษณานะพี่เนาะก็ใช้นี่แหละ GH7 โฆษณาของฟิวเซอร์ก็ใช้ไม่ได้ใช้เดฟบางไม่บางก็คือเห็นฉากเห็นห้องมันต้องเล่าเรื่องประมาณนี้ก็เลนราคาถูกมากอันนี้10,000เดียวนะ1260เอาง่ายๆนะเซ็ตไอ้พวกเนี้ยพี่ผมได้มาไม่ถึง 20,000ขนาดเดียวกันนะถ้าเป็นฟูลเฟรมนะผมน่าจะหมดสัก 50,000เอาง่ายๆไอ้2460 f 2.8ตัวใหม่ของลูมิกอะเดฟบางมากนะแต่พอมาใช้ถ่ายโปรดักต์จริงก็ปรับเป็น f4 f 5.6 อยู่ดีใช่เขาปรับอยู่ดีเพราะว่ามันบางเดฟไม่พอชั้นลึกไม่พอนะพี่เนาะพูดง่ายๆก็ตอนนั้นก็เท่าไหร่ 40,000 แล้วอะตัวเดียวอะไอ้ตัวนี้มือ2 1260อะนี่10,000เดียวพี่อันนี้ทีเด็ดไลกา 15 1.7 5,000 ตัวนี้ดีมาก 5,000 โอ้โหแบบคุ้มชิปเป๋งครับคุณผู้ชมโอ้ยตัวนี้ชอบตัวนี้14ตัวเล็กนิดเดียวเท่ากับ28พอดีเลยพันธ24อาจจะกว้างไปตัวนี้เคยใช้อยู่ช่วงแรกๆที่ใช้แล้วก็ขายทิ้งไปโอ้โหเสียดายแล้วเลนพานาพวกเลนคิดมันคมจริงนะพี่เนาะแล้วก็เลนนี้12-35ตัวใหม่ตัวเดิมจะเป็นลูมิกตัวนี้จะเป็นไลกาละตัวใหม่ล่าสุดสีมันก็จะได้แบบ Color Cyan ของคาแรคเตอร์ไลกามาเลย12-35ก็24-70ของ Full Frame เนี่ยโอ้โหบ้องแบบแล้วเนี่ยตัวแค่เนี้ยใ
ช่ตัวแค่นี้เองตัวแค่นี้ เล็กกว่า50มิล f 1.8อีกอะ ใช่จะเอาอะไรอีกผมว่านะแล้วตัวนี้ผมได้มาประมาณ 12,000โคตรดีพี่ดีมากเป็นเลนส์ตัวใหม่เนาะมันก็แบบแก้พวกมอเตอร์อะไรนี่มาแล้วยังไงนะพี่การออกแบบโครงสร้างของเลนส์โฟเตอร์อะมันออกแบบง่าย พวกเลนส์ที่สำหรับเซนเซอร์เล็กๆอ่ะยิ่งเซนเซอร์เล็กยิ่งออกแบบง่าย แล้วก็ความซับซ้อนมันจะน้อยเซนเซอร์เล็กนะมันทำให้ออกแบบเลนส์ง่าย ไม่ซับซ้อนทำ f กว้างๆได้ดีชิ้นเลนส์พวกที่ต้องแก้ความคลาดก็ไม่ต้องเยอะราคาก็ถูกทำให้ราคาโดยรวมมันถูกลงคุณคิดดูคุณได้ลูมิกไลกามันเท่ากับชิ้นเลนส์เล็กลงราคาถูกลงความซับซ้อนน้อยมอเตอร์ที่ขับเลนส์ก็ไม่ต้องแรงมากไม่ต้องใหญ่ด้วยถูกไหมพี่เพราะว่าพอชิ้นเลนส์ใหญ่มันก็ต้องใช้แรงเยอะกินไฟไปอีกลดมอเตอร์เท่ากับกินไฟน้อยลงขนาดเล็กลงราคาถูกลงจากแค่เซ็นเซอร์เล็กลงแค่นั้นเองเอาหลังๆนะพี่ผมไปดูช่องนอกอะแล้วมันใช้เลนส์ไลกากับเลนส์ปกติอะสีมันแตกต่างกันพวกไมโครคอนทราสต์พวกการจูนสีพวกนี้ชิ้นเลนส์ของมันอะเวลาออกแบบเลนส์ก็จะมีการเลือกคาแรคเตอร์ก่อนเขาจะเลือกคาแรคเตอร์ว่าเลนส์ตัวนี้มันควรจะมีคาแรคเตอร์ยังไงแล้วก็จะมาออกแบบชิ้นเลนส์ออกแบบเคลือบการจัดวางยังไงซึ่งเขาก็จะมีทางเลือกว่าไปทางความคมชัดสูงไหมเก็บรายละเอียดมาคมๆเลยหรือว่าอีกแบบนึงเอาแบบไล่โทนเนียนๆเก็บรายละเอียดยิบๆแต่ว่าการแยกความคมชัดอาจจะไม่ได้สู้แบบเลนส์อีกแบบหนึ่งไม่ได้แต่เก็บรายละเอียดได้ดีเป็นวิทยาศาสตร์อะไรก็ว่าไปใช่เจ้าแบบคัลเลอร์เป็นยังไงก็จะมี2ฝั่งไงครับฝั่งไซส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ค่อนข้างวิทยาศาสตร์หน่อยวิทยาศาสตร์สีจะตรงเป๊ะๆเลยคลีนแบบคลินิคอลเลยอ่ะแล้วก็ความคมดีคมกริบอีกฝั่งนึงก็จะเป็นโทนแบบไลกาอันนี้ก็เป็นแบบรายละเอียดยิบๆย่อยๆมันจะมาเยอะแต่มันจะแยกไม่ค่อยออกเพราะว่ามันไล่ทีละนิดมันไล่ดีมากแต่ว่ามันจะดูแล้วไม่ได้คมปั๊บขึ้นมาเลยเนี่ยก็ได้เป็นการออกแบบของเขาซึ่งเหตุผลนี่แหละพี่ทำให้ผมมาซื้อโฟเตอร์เพราะว่าไลการาคาถูกบางคนเขาก็จะชอบสไตล์ไซส์บางคนก็จะชอบสไตล์ไลกาแล้วแต่คนชอบเลยแต่ผมรู้สึกว่าไม่ผิดทั้งคู่พอเราถ่ายเนี่ยมันดูแบนผมไม่ค่อยชอบคาแรคเตอร์แบนมันต้องมาขุดเยอะหน่อยนิดนึงคือมันมีการปรับต้องเกรดต้องอะไรเยอะนิดนึงอ่ะมาทำไฮไลท์มาทำอะไรให้มันดูแบบเพิ่มคอนทราสต์อะไรเงี้ยแต่พอเป็นของไลกาที่มาบวกกับลูมิกมิดโทนมันหนาเลนลูมิกพี่ก็ไม่รู้ว่าออกแบบยังไงวะพี่ว่ามันเป็นเลนที่แยกระยะได้ดีถึงแม้ว่าเซนเซอร์เล็กทีดีป๊อปก็เด้งคือตัวเด้งออกมาแล้วไมโครคอนทราสต์มันดีอ่ะผมจะบอกไงคือไอตัวคอนทราสต์พวกผิวหน้าผิวอะไรแบบเล็กๆไล่แบบไล่สวยผมก็ลองเปรียบเทียบดูเนาะถ้าเลนธรรมดาอย่างเช่นนั่นแหละ18-40อย่างเงี้ยผมซื้อมา17,000แล้วนะกับเลนที่เป็นไลกาอย่าง18แล้วนี่ราคาพอๆกันคือสีมันคนละแบบกันเลยอะความอิ่มความไล่มิติพวกนี้ซึ่งเราจะได้เลนส์เกรดโปรในราคาถูกมากแต่ถ้าเป็น full frame เกรดโปรก็จะเป็น S Pro เนาะใช่ซีรีส์ S ซึ่งโคตรแพงขนลุกเป็นแสนก็มีบางตัวใช่ไหมพี่อย่างสุดเท่าไหร่ถูกสุดก็24 70 S Pro เท่าไหร่อ่ะ 59,000 60,000 จะ 60,000จำได้ว่าไม่กล้าซื้อนี่ได้5ตัว12,000แต่ถ้า12,000มันก็เหลือประมาณเกือบ 40,000 30,000 กว่า 40,000แต่ประเด็นคือบ้องมันค่อนข้างใหญ่มากแล้วมันไม่คอมโพรไมซ์เนาะเลนส์ลูมิกที่ไปเซอร์ติฟายโดยไลกาเนี่ยโอ้โหบ้องมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคุณภาพสุดๆโดยที่แบบไม่ได้สนว่าไม่ปณีประนอมจริงๆมันเลยบ้องใหญ่มากมันดีมากแล้วมันก็แพง900 กว่ากรัมเราก็สู้ไม่ไหวใช่ต้องปล่อยให้พี่โปรเขาใช้ไปอันนั้นตัวเดียวก็อย่างที่บอกมันก็ไม่ได้เดฟนะพี่เนาะแล้วก็ดีเทลอะไรพวกนี้เลนส์เกรดใหม่ด้วยเลนส์ใหม่แต่ผมว่าพอละอันนี้ผมเช็คกับทีวี100 นิ้วก็โอ้โหไม่รู้จะคมยังไงแล้วพี่ก็ถ้าถ่ายจริง 4K มันก็แค่18 ล้านพิกเซลเองคมไม่รู้จะคมยังไง8 ล้าน10 กว่าล้านแค่นี้ก็เหลือแล้วอะต่อให้มันเป็นเลนส์เก่าอะแต่มันก็เกรดโปรอะเนาะ resolution ของเลนส์พวกเนี้ยในตัว Series S พวกเนี้ยมันรับ resolution ประมาณ100 ล้านพิกเซลอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วไงขยายใหญ่ๆนะพี่เนาะติดเมนติดพวกตึกพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาขึ้นจอดูเป็นหนังดูเป็น YouTube อย่างเงี้ยไม่ค่อยต่างเท่าไหร่8 ล้าน12 ล้านพิกเซลจริงๆไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เอา100 ล้านมามันก็ resolution ที่มันดีขึ้นมันก็ไม่ได้แสดงออกบนหน้าจออยู่แล้วก็ช่องที่มันเอา GH7 อ่ะพี่เทียบกับ S1 Mark II แหละมันก็ใส่เลนส์แบบโปรทั้งคู่ผมก็ยังแยกไม่ออกนะดูทีวีรถนี้ก็แยกไม่ออกคือยกเว้นมันซูมแบบคือมันดีกว่าจริง
แต่มันไม่ออกบนทีวีไงในงานที่เรา มันไม่ ใช้ ออกบนคอนเทนต์ ยกเว้นมันเอาไปทำแบบ ทำปริ้น ครอปอะไร ทำปริ้น เงี้ย หรือว่าครอปเนี่ยเห็น มันจะเห็นผลแต่ว่าในงานของเราเนาะพี่กล้องพวกนี้มันถ่ายโอเวอร์แซมปลิ้งอยู่แล้วก็คือถ่ายเกินความละเอียดแล้วก็มันแน่นอะเนาะไฟล์เอาง่ายว่าไฟล์มันแน่นมาก มันย่อลง มันย่อลงแล้วเราจะครอปจะซูมมันก็ชัดอยู่เนาะยิ่งพวกนี้มันถ่ายแบบ เหลืออยู่แล้ว 5.7K แค่นี้ก็เหลือแล้ว 5.7K Full Frame มันก็ถ่าย 6K Open Gate ได้อีก Open Gate จริงๆผมถ่าย 4K ของพานาก็ซูมเข้าก็ไม่ค่อยแตกเลยนะพี่ ก็โหดจัด แค่นี้ก็เหลือแล้ว เอาง่ายๆผมซื้อไอ้ G9 Mark II อะกับไอเลนพวกเนี้ยพี่ G9 Mark II ผมซื้อมา 35,000 ใช่ไหมมือ 2กับไอเนี้ย45,000ผมได้เกรดท็อปหมดเลยอะคิดดูดิ ใช่ ถ้าผมไป Full Frame อะผม เพิ่งได้เลนส์ตัวเดียวใช่เพิ่งได้เลนส์ยังไม่ได้บอดี้คนละเรื่องแล้วถ้าเกิดว่าได้บอดี้ของ Full Frame อะเท่ากับว่าเราซื้อเลนส์พวกนี้ได้หมดเลยเหลือตังค์ด้วย เหลือด้วยใช่ได้ทุกระยะที่สำคัญเลือกให้พอกับงานเราอีกอย่างหนึ่งก็คือกันสั่นเทพกันสั่นดีมากแม้ว่า S1 Mark II จะเคลมตัวกันสั่นเป็นแบบ 7.5 หรือ 8 สต็อปเลยนะแต่ผมก็รู้สึกว่า GH7 อะกับ G9 มันกันสั่นโคตรเทพเลยอะเพราะเซนเซอร์มันเล็กกว่ามันเล็กมันทำง่ายกว่าRolling Shutter ดีกว่าไหมพี่ดีกว่าครับค่อนข้างเยอะเนาะดีกว่าแบบชัดเลยระหว่างเซนเซอร์ใหญ่ของอันนี้เฉพาะลูมิกนะเอาลูมิกก็ได้เพราะ Sony มันเทพ FX มันโหนิ่งเลยอะองศาแทบไม่บิดลูมิกระหว่างเนี่ยตัวพวกเซนเซอร์ใหญ่กับเซนเซอร์เล็กเซนเซอร์เล็กโรลลิ่งน้อยกว่าเยอะเลยพูดให้คุณผู้ชมฟังง่ายๆก็คือการแพนกล้องแล้วเส้นเอียงไปเอียงมาใช่มันไม่โยอะภาพมันไม่โยเพราะว่า Full Frame ของพานามันจะติดปัญหาว่าแพนแล้วโยใช่ไหมใช่พอโฟเตอร์อะเซนเซอร์มันเล็กมันทันมันก็แบบเวลาเราแพนเร็วๆเวลาเราไปถ่ายหนังเนาะวิ่งตามหรือแบบถ่ายบอกเส้นไม่เอียงไปเอียงมาตึกมันจะไม่แบบโยมันจะตรงเหมือนแบบใช่อะไรเงี้ยตั้งแต่ใช้มาตัวนี้เป็นกล้องที่พี่ชอบใช้สุดละ GH7 ดีมากภาพนิ่งก็ดีวิดีโอก็ดีพี่ราชันก็ใช้ตัวไหนนะพี่จำไม่ได้ว่าตัวไหนปกติแกถ่ายแบบด้วยไมโครโฟเตอร์นะเอ้าเหรอแกใช้ไมโครโฟเตอร์ตลอดเวลาถ่ายแบบน้อยครั้งมากที่จะใช้ full frame เพราะว่ามันคล่องตัวกว่าเดินไปถ่าย snap ถ่าย candid อะคือเลนส์มันเฟรนลี่กว่านะผมว่ากล้องมันไม่ดูคุกคามไงแล้วก็ถ่ายพวกงานอีเวนต์งานกีฬาได้เปรียบเร็วคล่องตัวความชัดลึกพี่ใช้ง่ายกว่าพวกบอกรันแอนกันสเปรย์แอนเพลย์อะไรพวกเนี้ยบางทีไม่ต้องมานั่งแบบปรับรูรับแสงเนาะเวลาถ่ายต้องปรับซัดไปก่อนเลยซัดเลยปรับผมว่ามันคำนวณมาพอดีอ่ะกับโฟเตอร์แล้วรันแอนกันเพราะว่ามันไม่เบอร์จนเกินไปมันเพราะว่ามันพอดีอ่ะพี่ผมว่านี่พอดีสุดละ12-60เนี่ยถ่ายไปก่อนเดี๋ยวถ่ายไปปรับไปเข้าอยู่แล้วละยังไงก็เข้าพอเดฟบางมากมันก็บางทีหลุดอ่ะมันเดฟหลุดยังไงพี่เพราะว่าเซนเซอร์ใหญ่อ่ะมันให้ระยะชัดลึกที่ตื้นมากๆซึ่งเอางี้มันเบอร์เยอะถ้าพอพ้นระยะปุ๊บมันเบอร์เลยอย่างสมมุติว่าถ่ายจมูกเราเนี่ยมันเห็นแค่แบบจุดตรงถ้าปรับโฟกัสแสงกว้างนะมันจะเห็นแค่ปลายโฟกัสจมูกชัดที่แค่จมูกแล้วตรงนั้นหูเบอร์หมดแล้วแล้วพอมันขยับนิดนึงปุ๊บบางทีไปโฟกัสแค่ข้างจมูกเนี่ยบางทีโฟกัสตาไว้แล้วตรงนั้นก็เบอร์หมดเวลาสัมภาษณ์คนสัมภาษณ์ก็ขยับไปขยับมามันก็จะเบลอหลุดโฟกัสหลุดเขาเรียกว่าอะไรอันที่พี่เจอปัญหาเนี่ยก็คือเวลาตั้งโฟกัสที่หน้าที่ตาคนสัมภาษณ์แล้วก็ขยับถ้าใช้พวก full frame หลุดง่ายมากเลยกว้างๆนะพอถ้าหลีก็ต้องมาเพิ่มไฟต้องเพิ่มไฟอันนี้คือแล้วแต่คนใช้แล้วกันนะครับแต่ว่าพอใช้ไมโครโฟเตอร์ปุ๊บมันได้เดปเพิ่มขึ้นไงเขายังมีโอกาสขยับได้นิดๆหน่อยๆโดยที่มันยังโฟกัสอยู่ใช่ก็เลยข้อดีของมันนั่นแหละคือถ้ามันมีวิธีแก้ก็คือตั้งที่กล้องเนี่ยให้เป็นออโต้โฟกัสติดตามตาเดี๋ยวมันจะปรับของมันเองปัญหาที่ตามมาคือถ้าไม่ได้ใช้เลนส์ที่เป็นซีนีมาภาพมันจะวุบวับเพราะว่ามันมีเขาเรียกโฟกัสบริสติ้งไงพอเปลี่ยนระยะโฟกัสฉากหลังก็เปลี่ยนขนาดองศารับภาพก็เปลี่ยนอธิบายง่ายให้คุณผู้ชมฟังคือโฟกัสบริสติ้งก็คือตรงตัวเลนส์ลมหายใจคือมันจะแบบวุบวับวับไปวุบวับฉากหลังก็ไปขยับปุ๊บใช่แล้วเลนส์พานาพี่แก้ตัวนั้นมาหมดแล้วครับผมโอ้โหจะเข้านี่แหละพานามแก้ในซอฟต์แวร์เลยใช่คือมันเทพเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นเลนส์ที่แก้บริสติ้งด้วยคือมันแก้มาจบตั้งแต่แรกๆแล้วเนาะแต่ตอนนั้นยังถ้าเป็นซีรีส์ S เนี่ยแก้ที่ชิ้นเลนส์ด้วยแก้ในตัวซอฟต์แวร์ด้วยแล้วเนียนไม่ต้องแบบครอบระยะเยอะด้วยนะพี่เนาะเวลาขยับอย่างเงี้ยแล้วโฟกัสตามมันก็จะตามให้โดยที่ฉากหลังมันไม่ได้วูบวาบมันจะเนียนอ่ะมันจะพรืบเข้าพรืบออกเลยนะบริสติ้งมันเพราะบางทีเราโฟกัสแบบแมนนวลไว้
แล้วมันใช้ไม่ได้ไงเพราะว่าเดฟมันน้อยเกินไปก็ต้องมาเพิ่ม F เพิ่มไฟก็เปลี่ยนมาใช้คนสัมภาษณ์ก็ตาบอดอีกไฟแรง ก็เปลี่ยนมาใช้โฟกัสออโต้ก็เจอปัญหาวูบวาบพอมาใช้พานาก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าแก้บิตติ้งด้วยแก้บิตติ้งมาแล้วชัดลึกได้พอดีชัดลึกก็ไม่ได้เยอะกล้องไม่ต้องโฟกัสไล่มากแต่ก็ต้องบอกอีกแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้แสงน้อยหรือคุณถ่ายคนอ่ะมันก็ต้องฟูลเฟรมนะพี่เนาะถ้าแสงน้อยๆก็ฟูลเฟรมก็จำเป็นฟูลเฟรมจำเป็นแล้วก็ถ่ายคนในระยะพวก3-5-50ถ้าชอบฉากหลังเบอร์แต่ผมไม่นะเพราะผมรู้สึกว่าผมอายุมากขึ้นนะพี่ผมไม่ได้เสพเดฟขนาดนั้นไม่เดี๋ยวนี้ไม่เล่นละดงเดฟเดี๋ยวนี้ผมใช้ไอเลนส์นะพี่20-60ของ full frame เนี่ยอย่างเช่นเอา S9 ไปผมก็ปรับ f5.6 เลยนะแต่ประเด็นคือมันกินแสงมันต้องISO มันแบบมันค่อนข้างดันเยอะเพราะแล้วถ้ามันไม่ได้แบบ dual มันมี2ค่านะถ้ามันไม่ได้อยู่ในค่าที่2อ่ะคือมันก็น้อยเยอะใช่มันก็น้อยเยอะอย่างพวกเนี้ยเราใช้ f1.7 ไปเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นจบจะถ่ายโปรดักต์ก็หมุนแต่เนี่ยแหละพอมันหมุนปุ๊บพอแสงน้อยมันไม่พอแพ้แสงน้อยก็เติมไฟจริงๆผมว่ามันเหมาะในโปรดักชันมากเลยอย่างเช่นกองหนังอ่ะมันคือถ้าคุมไฟได้นะคุมไฟได้ไมโครโฟเตอร์ได้เอาอยู่หมดยิ่งเป็นคนจัดพ็อปสวยๆนะผมว่าไม่ใช้เอฟกว้างเลยจะเว้นจะเบิร์ดลกหลังทิ้งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราบล็อกด้วยฟูลเฟรมอ่ะโอ้โหเซ็ตเบิ่มเลยคนอะไรใช้ไมค์โซนี่กล้อง Panasonic แล้วก็ขาตั้งโซนี่กูมั่วไปหมดแล้วจริงก่อนเต็มไปหมดคิดสภาพว่าถือแล้วบล็อกตัวเองอย่างเงี้ยหนักนะพี่เนาะพี่ก็ยังรออยู่ว่าเมื่อไหร่ลูมิกจะออกตัวแทน G100 มาจริงตัวนั้นน่าจะเหมาะเพราะว่าตัว G100 เล็กมากเลยแล้วผมที่ผมซื้อ G9 Mark 2มาเพราะว่ามันเบากว่า GH7 อันนี้600กว่ากรัมแล้วก็ใส่เลนไปสัก100กว่ากรัมโคตรเบาแล้วพี่แบบโอ้แล้วคุณภาพไม่ได้ต่างกันถ้าแสงสว่างมากตัวนี้พี่ใช้อยู่ช่วงใหญ่เลยล่ะหลายเดือนเลยล่ะตอนนั้นตัวไหนพี่ตัวเนี้ยพนาให้ยืมมาเล่น G9 โหใช้นานเลยถ่ายรูปโคตรสวยถ่ายรูปภาพนิ่งดีเร็วคล่องตัวยิ่งเป็นเลนส์ไลกานะพี่เนาะลุงราชันอย่างชอบเลยผมแทบไม่ต้องปรับอะไรเลยอะ natural คือจบปรับ natural ก็ใช้อยู่สีเดียวแล้วตั้ง natural แล้วก็ยิงยาวขนาดลุงราชันแกถ่ายมืออาชีพเนาะแกก็จบโปรไฟล์ง่ายๆเอาไปแต่งที่หลังแต่งโหดแต่งโหดรอใช่ไหมถ่ายรอด้วยเจเป็กถ่ายรอแต่ว่าถ้าเจเป็กใช้เลยเนี่ยก็ natural ผมไปถ่ายแฟนผมมาผมใช้เนี่ยพี่12-60เขาเอาทุกรูปเลยเพราะตอนนั้นเทสกับ17 Ultra ที่มันเป็นโทรศัพท์ไลกาคือสีโอ้โหแบบสกินโทนมันรวยอ่ะพี่มันลิชมันไล่แล้วมันไล่มันแน่นแบบสีสวยแบบตีดีป๊อปโคเด็กของพานาดีมากตัวนี้ก็ touching handling ดีมากใช้ดีมากเลยเป็นตัวที่ใช้มาแล้วชอบสุดใครถ่ายรีวิวรถนะพกไม่ต้องถือกิมบอลไม่ต้องมานั่งเซตเสียเวลาเอาอยู่ Dual IS แล้วพานาไม่ต้องมาปรับกันสั่นครอปเยอะใช่ไหมพี่พอครอปแล้วมันเสียระยะเลนเราอ่ะพอเราซื้อเลนมาอุตส่าห์ซื้อเลนกว้างมาเลนกว้างครอปไปหมดละ 3-4 มิลเงี้ยใช่ไหมพานาเนี่ยเอาแค่ Dual IS อย่างเดียวนะก็นิ่งแล้วอยู่ตัวนี้เอาอยู่แล้วมันมีซอฟต์แวร์ที่มันเป็น Enchant ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอะที่มันทำให้เหมือนนิ่งเข้าไปอีกอะโหสามารถถือถ่ายมือเดียวแฮนด์เฮลแบบหมุนได้อะผมถ่ายโปรดักต์ประจำพวกนาฬิกาที่ผมเอาไปงานคนเดียวแล้วผมถือมือนึงแล้วถ่ายหมุนเองอะแบบเนียนเลยอย่างงี้ใช่ไหมใช่ถ่ายแล้วหมุนเองอะโอ้โหโคตรเนียนตัวนี้เวลาทำงานคนเดียวมันคล่องตัวก็นั่นแหละสเปคมันถ่ายหนังได้อะจริงมันเป็นกล้องที่ราคาแบบ6-7 หมื่นที่ทำงานซีเรียสสุดๆทำงานซีเรียสได้ใช่ปกติมันต้องเท่าไหร่นะพี่ต้องแบบพวกกล้องหลักแสนเท่านั้นอ่ะแสนขึ้นอ่ะอันนี้6-7 หมื่นอ่ะจบในงบแสนอ่ะถ่ายอุปกรณ์ครบอ่ะถ่ายวีล็อกก็ง่ายเกตก็ง่ายใช่ไหมแต่ว่าหามือสองยากหน่อยนะไม่มีเพราะว่าโปรใช้แล้วไม่ปล่อยผมหามันเป็นเดือนแล้วพี่ใช้จนพังคามือแล้วค่อยซื้อใหม่ไม่พังซึ่งมันไม่พังGH5 ผมยังอยู่เลยพี่ผมเปิดค้างไว้ 4-5 วันยังไม่เป็นไรเลยมันเป็นกล้องที่ทนจริงนะเอาอยู่อ่ะพี่ถ่ายมดตั้งไว้14-15 ชั่วโมงอ่ะไม่พังทำแลบแล้วฮะวิดีโอเลยครับถ่าย 4K แล้วเลนพวกนี้ถ่ายใกล้ได้ด้วยถ่ายใกล้ถ้าเป็น full frame อย่าง Sony นะผมใช้มามันต้องเป็นเลนมาโครมันถึงจะใกล้ได้นี่แหละสิ่งที่ผมบอกก็คือว่าพอมันเป็นเลนเล็กด้วยอ่ะแล้วคุณจะถ่ายของให้มันเบลอมันเข้าใกล้ของได้เยอะมันเข้าใกล้ได้ใช่แล้วคุณก็แบบคุณจะลืม F มันไปเลยอ่ะตัวนี้ใกล้สุดเท่าไหร่เนี่ยนี่ไง20 เซน
อันนี้15ครับ เนี่ย อันนี้15พี่ ตัวนี้20 เซน มันเข้าได้ใกล้มากเลย ตัวนี้ก็18 เซน ลืมบอกนี่แหละที่ผมเอาไปถ่ายมาแล้ว ทำให้ รู้สึก ถ่ายใกล้ดีมาก ใช่ถ่ายใกล้แบบเห็นดีเทลอ่ะ ถ่ายใกล้นี่เป็นอันที่ full frame สู้ไม่ได้จริง จริง F ก็ได้เดฟพอ แสงก็ไม่กินเยอะ ถ่ายก็ใกล้ ถ่ายใกล้ด้วย แล้วเลนส์แม่งเล็กแค่นี้ ไม่ต้องไปจำแนกว่าใช้เลนส์มาโครอ่ะ ไม่ต้องใช้เล แค่ นส์ นี้ มา ก็ โคร ใกล้มากแล้ว มาโครไว้ถ่ายแบบซูเปอร์มาโครโดยเฉพาะ เลนส์โซนี่ที่ผมเจอมันถ่ายค่อนข้างไกลมากอะพี่แบบ ไม่ได้ เซนเซอร์ใหญ่ก็ออกแบบยากหน่อยเวลาถ่ายใกล้มันต้องเพิ่มชิ้นเลนอะไรเยอะเวลาถ่ายใกล้โคตรมีความสุขเลยถ่ายหมด จริงพี่ แล้วตั้งค้างไว้แบบเป็น10 ชั่วโมงอะถ่ายตลอด 4K ด้วยนะ ไม่พังกล้องไม่เคยพั ไม่ ง ฮีทไม่อะไรเลยไม่มี สรุปเรามา แอ รีวิวพานา ใช่ จริงๆ จริงทุกแบรนด์ดีหมดแหละเราใช้มามันก็มี มันเหมาะ ข้อดี มันเหมาะกับรสนิยม งานแต่ละแบบ กับงาน ซึ่งแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน จริง อันนี้เป็นเหมาะกับงานเรา คือถ้าเข้าใจข้อจำกัดมันเนาะผมว่าเหมาะจริง ข้อจำกัดก็คือ หน้าชัดหลังเบลอมากๆ แสงน้อยมากๆ2 อย่าง 2 อย่าง อย่างอื่นถือว่า แต่แสงน้อยผมก็ไม่ได้ น้อยแค่ไหนล่ะ มันน้อยแค่ไหน น้อยแค่ไหน มันน้อยมืดอะน้อยมืดเนี่ยต้องฟูลเฟรมจริง น้อยมืด แต่ถ้าน้อยมีไฟอะเดี๋ยวนี้โฟเตอร์มันเอาอยู่แล้ว แค่ไฟโทรศัพท์มือถือก็เอาอยู่แล้ว เนาะเดี๋ยวนี้โฟเตอร์มันเอาอยู่แล้ว ถ่ายมืดก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาส่องโปรดักต์ อยู่แล้ว มีไฟเติมอยู่แล้วของอมรัน อยู่แล้วแค่นี้อยู่เลย ไงผมมีไฟ มี เติม อมรันใช่ไหมวันนั้น นี่ เห็น ตัวเล็กๆอะส่องก็ถ่ายแค่นั้นแหละหาย อยู่ จบแมตช์แรกอะความเบา สุดท้ายครับพี่มันทำให้โฟกัสกับคอนเทนต์มากกว่าอุปกรณ์ จริงไม่ต้องห่วงว่าเราต้องพกอันนั้นต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ ไม่ต้องห่วงว่าโฟกัสอยู่ไหมเราจะต้องไปทำยังไงกับมันอีกจะต้องโฟกัสตามโหมดสีอะไรไม่ต้องอะไร ก็ยกขึ้นมากดเหมือนใช้โทรศัพท์มือถือเลย จริงเนาะ ไปจริงได้ อันนี้ feeling จริงเลย แบบนั้นเลย อันล่าสุดผมใช้ Power Shot V1 ของ Canon ผมไปถ่ายอยู่อังกฤษพี่ผมเพิ่งเข้าใจว่าหน้างานจริงอะโคตรดี คือไม่ต้องเดฟบางมาก แล้วก็ถ่ายไปเลยนะ ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลยไม่ต้องทำอะไรเลย อย่าไปไม่ต้องคิดถึงเรื่องกล้องถึงอุปกรณ์เลย อยากได้โปรไฟล์ไหนเซตก่อนสีไหนปุ๊บแล้วก็ออโต้เลยเพราะว่าตัวนั้นมี ND ด้วยก็สบายเลยที่สำคัญพวกฟิลเตอร์ตัวนี้ใช้ตัวเล็กด้วยไม่ใหญ่ราคาก็ถูกลงถ้าใช้ฟิลเตอร์ก็ถูกจริงพกง่ายมันทำให้ไปโฟกัสกับเรื่องเล่าเรื่อง สังเกตว่า Vlog ที่มีคนดูเยอะบางคนใช้ GoPro บางคนใช้ DJI เนาะทำไมคนมันดูเยอะจัง GoPro DJI โทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำใช่มันเฟรนลี่แล้วก็มันโฟกัสกับการเล่าเรื่องได้ดีเขาเล่าเรื่องไม่ต้องมานั่งเซตอะไรเยอะแยะอย่ามาห่วงอุปกรณ์มันแค่ทางผ่าน Content is the king จริงถ้าไปคนเดียวนะแต่ถ้าเป็นทีมก็อีกเรื่อง ถ้ามีคนจัดการให้เราก็ไม่ต้องไปห่วงไง จริงแต่ว่าถ้าไปคนเดียว one man army ทำทุกอย่างเด็กตัวคนเดียวเลือกอุปกรณ์ที่มันเป็นภาระน้อยที่สุดเยี่ยมนี่แหละครับข้อเสียก็อย่างที่พี่นิกพูดนะครับแสงน้อยกับชัดตื้นแค่นั้นอันนี้พูดถึงเฉพาะในงานวิดีโอแบบที่เราใช้อยู่นะไม่ได้พูดถึงแบบงานภาพถ่ายงานปริ้นงานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่วิดีโอส่วนมากที่ผมเห็นนะก็ไม่ได้เบลอขนาดนั้นส่วนมากไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะเบลอแบบเบลอเละเบลอออกอ่ะมันไม่เหมือนกับภาพนิ่งเป็นภาพถ่ายสาวภาพนิ่งหลังฟุ้งๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แนวนั้นเพราะว่าวิดีโอมันต้องเล่าเรื่องนะพี่เนาะวิดีโอมันต้องเล่าเรื่องก็เดี๋ยวขายหมดละซื้อโฟเตอร์ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจมาใช้ฟูลเฟรมอีกผมมี GH ไฟอีก2ตัวครับที่ยังไม่พังเลยเนี่ยแต่ให้หลานเอาไปใช้ตัวหนึ่งเอาไปลองใช้ดูรู้สึกว่าเซตนั้นถ่ายหนังได้แล้วมันถ่ายตั้งแต่ GH4 แล้วอะที่เขาเริ่มเข้ามาในวงการถ่ายหนังอินดี้อะตั้งแต่ GH4 เกรดก็ง่ายวีล็อกก็ถ่ายง่ายโคเด็กมันดีถ่ายแสงโอเวอร์แสงล้นก็เกรดผิวยังฉ่ำอยู่ถ้าจะไปถ่ายบล็อกก็เลนตัวหนึ่งกดวีล็อกไปเลยไม่ต้องเฉยๆทั้งสิ้นคำนวณให้เองไว้บาลานซ์ก็แม่นโคตรแม่นโอเพนเกตแล้วก็ยิงเลยแล้วประกอบทีหลังจริงพี่ถ้าอยากได้คุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นจากกล้องโทรศัพท์หรือกล้องดิจิตอลตัวเล็กก็ผมแนะนำว่าโฟเตอร์ก็ยังเป็นจุดที่ราคาถูกใช้งานง่ายเลนส์เบาใช้งานง่ายกันสั่นเทพ rolling shutter ดีเป็นกล้องที่ทำงานง่ายได้งานดีอ่ะเราประหยัดคุ้มมือ 2-4 หมื่นกว่าบาทนะ GH7 ฟีเจอร์เท่ากับตัวละแสนกว่าโอ้ยใช้ง่ายด้วยถ้าต้องการแบบงานคุณภาพดีมากๆกับ GH7 ถ้าเอาแบบถ่ายทั่วไปก็ไปหา G9 30,000 กว่าบาทเซนเซอร์ตัวเดียวกัน Color Cyan เหมือนกัน
แล้วแต่พี่รอดูตัวแทน G100 จริงๆอยากได้อยากเล่นตัวนั้นมากเลยอะเพราะว่าชอบ G100 มันเล็กดีแต่ก็เก่าไปหน่อยแล้วอะอยากได้ตัวแทนมันตัวนั้นน่าจะพอดีใช้งานทั่วๆไป ก็ประมาณนี้ครับทำไมถึงย้ายกลับมาโฟเติร์ดมีแต่คนเขาย้ายไปฟูลเฟรม เราแม่งแปลกย้ายกลับมาโฟเติร์ดแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวตัวไหน Canon หรืออะไรก็ว่ากันอีกทีเนาะเพราะว่า รีวิวตัวนี้สิ GH7 เหรอ ใช้ไม่ได้โหดขนาดนั้นเลยใช้แค่ถ่าย เราก็ไม่ได้ใช้โหดขนาดนั้น ไม่คือ ใช้ไม่สุดไม่เต็ม ใช่คือปกติผมใช้เต็มหมด แต่ว่าพองานมันมามันต้องมี productivity พ่วงเข้าด้วยคือต้องงานเร็วแล้วแต่ละคนเขาไม่ได้เก่งเหมือนช่างภาพหรือว่าช่างวิดีโอโดยตรงบางทีเขาต้องแบบเอาไปชูตเร็วๆเงี้ยก็natural แล้วก็เลนส์ดีๆทักตัวก็อยู่ใช่ไหมพี่ เนี่ยมันปรับแต่งได้เยอะมาก เพราะว่างานสื่อมันต้องเร็ว มันจะมานั่งเกรดสีไม่ได้ ความเร็วสำคัญสุดงานสื่อบางทีถ่ายปุ๊บมันต้องลงมันต้องเร็วไว้ก่อนบางทีก็ natural ก็รู้สึกว่าใช้ไม่เต็มที่แต่ก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงสำหรับการที่เราใช้แค่นี้พี่ใช้จริงก็ประมาณ 20% ที่มันทำได้เองมั้งจริง10ผม10ผมตั้งหมด M 10-20ไม่เกินเนี้ยใช้ M ด้วย M เหมือนกัน 4K 120ผมก็จะใช้ G9 ถ่ายเอาเวลาไปสโลว์สวยๆอะไรเงี้ยโคตรดีแล้วได้เลนส์ระยะซูมไกลอ่ะโอ้มีความสุขมากแล้วเป็นเลนส์เลกาที่เราชอบด้วย ในราคานี้ไม่มีทางแล้วอย่างที่เราชอบถ้าไปซื้อ M3 มาไลกาเลนส์ไลกาอีก5-6 หมื่นเป็นแสนนะเป็นแสน2 ก็ 50,000 60,000จบก็น่าจะหลายแสนอ่ะสำหรับวันนี้ผมและพี่นิกครับต้องขอลาไปก่อนใครมีความเห็นยังไงก็แชร์กันได้ครับไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับเราหรอกจริงแล้วก็เล่าในงานที่เราใช้อยู่จริงๆประมาณนี้ผมอาจจะเป็นงานไม่ซีเรียสเท่าของพี่นิกจะซีเรียสกว่าผมเยอะประมาณนี้ครับโอเคครับ